ตรงนี้เป็นรูปปั้นของดานเต้นะคะร้านอาหารเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 145 ปี โรงละครในยุคโรมัน จูเลียตผู้น่าสงสาร แม่น้ำที่มีความยาวเป็นอันดับ 2 ของอิตาลี สะพานหินสวัสดีค่ะตอนนี้นางก็อยู่ที่เมืองแห่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะเวโรนานั่นเองค่ะเวโรนาเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอิตาลีและขึ้นอยู่กับแคว้นเวเนโตค่ะตั้งอยู่บนแม่น้ำอาดิเจนะคะหรือว่าอาดิเจนะคะเวโรนาเป็นเมืองประวัติศาสตร์เก่าแก่โบราณนะคะที่ก่อตั้งขึ้นเนี่ยในศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสตกาลและมีความเจริญรุ่งเรืองภายใต้การปกครองของตระกูลเดลาสกาลาในศตวรรษที่ 13 และ 14 นะคะเวโรนาก็ยังเคยเป็นเมืองหลวงของแคว้นเวเนโตนะคะก่อนหน้าเวนิสค่ะใจกลางเมืองนะคะประกอบด้วยเมืองโรมันที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็มีพวกซากปรักหักพังของโรมันที่ร่ำรวยที่สุดแห่งในอิตาลีนะคะตอนหนึ่งนะคะเมืองเวโรนานะคะเขาก็ได้อนุรักษ์อนุสรณ์สถานจำนวนมากตั้งแต่สมัยโบราณยุคกลางและยุคเรเนซองส์เลยนะคะ Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need. ที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้นก็คืออารีนานะคะเป็นโรงละครนะคะในยุคโรมันนะคะในสมัยโรมันนะคะหน้าตาก็จะคล้ายๆกับโคลอสเซียมนะคะที่โรมนั่นเองค่ะเพียงแต่มันจะมีขนาดที่เล็กกว่าเท่านั้นเองข้างๆอารีนาก็จะมีตึกของทางอำเภอนะคะหรือเป็นตึกของที่ว่าการอำเภออะไรประมาณนี้นะคะคอมมูเน่ค่ะตัวนี้เขากำลังจัดเตรียมสถานที่สำหรับจัดงานโอเปร่านะคะ Quando c'è questo? Non c'è scritto quando c'è questo festival.เป็นข้างในอัฐจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นหินทั้งหมดเลยนะคะแต่เนื่องจากว่าเขาจะจัดเทศกาลโอเปร่านะคะเขาก็เลยเตรียมงานเอาเก้าอี้เอาพวกบันไดเหล็กนะคะมาวางระเบียงทางเดินด้านในของอารีนานะคะจะเห็นว่าสร้างจากหินล้วนๆเลยค่ะเทศกาลโอเปร่านะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 มิถุนายนนี้นะคะถึงวันที่ 4 กันยายนค่ะใครที่ชอบโอเปร่านะคะแล้วก็สนใจก็หาซื้อตั๋วออนไลน์กันไว้เลยนะคะส่วนนี้จะเป็นที่นั่งของจักรพรรดิและครอบครัวนะคะส่วนนักแสดงหรือว่านักต่อสู้นะคะเขาก็จะออกมาจากช่องสี่เหลี่ยม2ช่องเนี่ยค่ะซ้ายขวาที่เห็นตรงใต้เวทีนะคะถ้าเป็นนักต่อสู้ก็จะเหมือนคล้ายๆกับในหนังเรื่อง Gladiator นะคะแบบนั้นค่ะเป็นหินล้วนๆเลยนะคะคนสมัยเก่านี่เขาเก่งเนาะตรงนี้จะเป็นทางเดินด้านนอกนะคะก่อนที่จะเข้าอัฐจันทร์ค่ะบัตรเข้าชมอารีนานะคะ
อยู่ที่10 ยูโรต่อคนค่ะสามารถซื้อได้ที่ประตูทางเข้านะคะหรือซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะแนะนำนะคะถ้าเกิดว่าใครจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ไม่อยากต่อคิวแบบนี้นะคะให้ซื้อตั๋วออนไลน์นะคะซื้อตั๋วออนไลน์มันก็จะมีทางเข้าโดยที่ไม่ต่อคิวต่างหากตรงนี้ค่ะเวโรนาเป็นเมืองเล็กๆนะคะจะมีทุกอย่างสามารถเดินดูได้ทั่วเลยค่ะตรงนี้จะเป็นเซ็นเตอร์นะคะจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งพวกของแบรนด์เนมอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเยอะอีกเมืองหนึ่งของอิตาลีค่ะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเยอรมันนะคะที่เห็นเยอะๆนะคะด้วยความที่เวโรนาเป็นเมืองที่เก่าแก่แล้วก็อุดมไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่และสวยงามนะคะองค์การยูเนสโกจึงได้ขึ้นทะเบียนให้เวโรนาเนี่ยเป็นมรดกโลกในปีค.ศ. 2000 นั่นเองค่ะSinistra. Certo? Claro. Ah, bello, che sono molto. Questo è il Piazza Elettrico. Piazza? Piazza delle Erbe. Piazza delle Erbe. Stiamo arrivando. C'è treno. Trenino. รถไฟพาชมเมืองนะคะเนี่ย Sarebbe bello una stazione. Sa dove fermo? Mercatino, visto? Mercatino. มีตลาดด้วย ตรงนี้คือ Piazza delle Erbe หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าจัตุรัสของหญ้าหรือสมุนไพรนะคะคำว่า Erbe ภาษาอิตาเลียนเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าหญ้าหรือสมุนไพรค่ะก็ถือได้ว่าเป็นจัตุรัสที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในอิตาลีเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานและน่าประทับใจของเวโรนานะคะและก็เป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานและอาคารจากยุคต่างๆที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวจัตุรัสแห่งนี้เนี่ยเป็นศูนย์กลางของชีวิตทางการเมืองและเศรษฐกิจของเวโรนาตั้งแต่ต้นเลยค่ะแล้วก็เป็นศูนย์กลางการค้าและการบริหารของเมืองมานานหลายศตวรรษเลยค่ะเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดในเวโรนานะคะเป็นจัตุรัสที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองและก็เรียงรายไปด้วยคาเฟ่ร้านอาหารร้านค้าตลาดผักและผลไม้นะคะแล้วก็อาคารโบราณที่สวยงามมากมายค่ะเมื่อยืนอยู่ในจัตุรัสเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่คึกคักว่าชีวิตประจำวันของเวโรนาเป็นอย่างไรนะคะ Love me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you like a dawn. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.ตึกสีแดงๆที่มีธงชาติอิตาลีนะคะคือทำเนียบรัฐบาลของโปเดสตาค่ะโปเดสตาเนี่ยเป็นชื่อของผู้ดำรงตำแหน่งสูงสุดในรัฐบาลเมืองต่างๆในภาคกลางและทางตอนเหนือของอิตาลีค่ะสร้างขึ้นเมื่อต้นศตวรรษที่ 19 ค่ะและที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะคืออนุสาวรีย์ของดันเต้นะคะดันเต้เนี่ยเกิดในครอบครัวอาลิเกรินะคะที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีนะคะดันเต้เนี่ยเป็นกวีเอกนักปรัชญานักคิดทางการเมืองแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือเป็นนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะท
ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งภาษาอิตาเลียนค่ะดันเต้ก็ยังเป็นที่รู้จักในฐานะกวีผู้ยิ่งใหญ่ในการประพันธ์ Divine Comedy นะคะซึ่งเป็นงานสำคัญชิ้นแรกที่เขียนในภาษาอิตาเลียนและเป็นผลงานชิ้นเอกของวรรณกรรมที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกนะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินกวีและนักเขียนหลายคนตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาค่ะYeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong. และที่เห็นปลายแหลมๆอยู่ด้านหน้านั้นก็คือสุสานค่ะเป็นสุสานของครอบครัวสกาลิเจอร์นะคะหรือครอบครัวเดลาสกาล่านะคะครอบครัวบันไดที่นาเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกแล้วนะคะเป็นสุสานของตระกูลบันไดนะคะที่ปกครองเวโรนาในยุคก่อนๆนะคะเป็นสถานที่ฝังศพขนาดใหญ่ในสไตล์โกธิกของตระกูลบันไดนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะถูกฝังศพของขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของเวโรนาไว้ด้วยค่ะเดินกันมาได้สักพักใหญ่ๆนะคะก็ถึงเวลาทานอาหารเที่ยงแล้วนะคะเราจะทานอาหารเที่ยงกันที่ร้านอาหารในตำนานร้านอาหารเก่าแก่ที่มีอายุถึง145ปีกันนะคะเราก็เลือกเมนูโบราณดั้งเดิมนะคะเป็นเมนูบี้โกลีกับปลาซาดีนนะคะจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับสปาเกตตี้นะคะแต่ว่าเส้นมันจะหนาใหญ่กว่าค่ะป้ายที่อยู่ตรงผนังนั้นก็เก่าแก่พอๆกับร้านอาหารเลยนะคะเขาจะติดเกี่ยวกับมารยาทในการเข้ามาใช้ร้านอาหารนะคะก็จะมีบ่งบอกปริมาณแอลกอฮอล์ที่มีในไวน์ขาวและไวน์แดงค่ะเมนูที่2จะเป็นผักผลไม้แล้วก็ซีฟู้ดทอดค่ะมีสับปะรดทอดด้วยนะคะของหวานจะเป็นเชอร์เบตมะนาวค่ะช่วยย่อยนะคะนี่จะเป็นกฎระเบียบและข้อปฏิบัติที่ทางราชการนะคะออกให้กับทางพวกร้านอาหารต่างๆนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยจะมีการระบาดของไข้หวัดใหญ่นะคะไข้หวัดสเปนนั่นเองนะคะในค.ศ. 1918นะคะประกาศฉบับนี้นะคะมีอายุกว่า104ปีเลยทีเดียวนะคะดูจากกระดาษก็รู้นะคะว่าเก่าแก่มากๆเลยค่ะรถบุรุษไปรษณีย์น่ารักมากๆเลยค่ะบุรุษไปรษณีย์ของอิตาลีนะคะด้านหน้าของเรานั้นคือบาซิลิกาดิซานตาอานาสตาเซียนะคะมันคือมหาวิหารหรือโบสถ์นั่นเองค่ะเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเวโรนาค่ะเป็นสถานที่สำคัญสำหรับการสักการะคาทอลิกนะคะและนี่ก็เป็นจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกจุดหนึ่งของเมืองเวโรนานะคะมันคือโปนเตเปียตรานะคะหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าสะพานหินนั่นเองค่ะเป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดของเวโรนาและก็เป็นสะพานเดียวที่เหลืออยู่ในสมัยโรมันค่ะสร้างขึ้นเพื่อข้ามแม่น้ำอาดิเจนะคะสะพานนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ค่ะและแม่น้ำอาดิเจหรือว่าอาดิเจนะคะก็เป็นแม่น้ำที่มีความยาวเป็นอันดับ2ของประเทศอิตาลีค่ะไหลมาจากเทือกเขาแอลป์นั่นเองค่ะและเราก็เดินมาจนถึงบ้านของจูเลียตนะคะเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักโรเมโอกับจูเลียตนะคะบทละครความรักจบลงด้วยโศกนาฏกรรมเขียนขึ้นโดยนักเขียนชาวอังกฤษนะคะวิลเลียมเชกสเปียร์นั่นเองค่ะโดยได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงในประวัติศาสตร์นะคะจูเลียตในตำนานมีชื่อว่าลูชิน่าซาโวร์นา
ส่วนโรมิโอในตำนานมีชื่อว่าลุยจิดาปอร์โตทั้งสองเกิดในตระกูลที่สูงสักแต่ทว่าเป็นศัตรูกันมานานหลายชั่วอายุคนโรมิโอตกหลุมรักในความงามของจูเลียตแทบคลั่งในคืนงานปาร์ตี้หน้ากากที่บ้านของจูเลียตนะคะโดยเขาเนี่ยได้ซ่อนตัวอยู่ใต้ระเบียงของจูเลียตแห่งนี้ค่ะความรักของเขาทั้งสองจึงเกิดขึ้นแต่ทว่าจบลงด้วยความเจ็บปวดโดยครอบครัวของเธอต้องการให้เธอแต่งงานกับเขาปารีสแต่บาทหลวงเฟรลอเรนโซนะคะต้องการให้เธอสมหวังกับโรเมโอจึงวางแผนให้เธอหนีไปกับโรเมโอในคืนก่อนแต่งงานโดยให้จูเลียตเนี่ยดื่มยาพิษชนิดหนึ่งที่ทำให้เธอตายแต่ว่าฟื้นคืนได้และบาทหลวงก็ให้คนไปบอกกับโรเมโอถึงแผนนี้แต่ว่าคนของบาทหลวงไปถึงไม่ทันเวลาโรเมโอทราบว่าจูเลียตเสียชีวิตเขาจึงรีบวิ่งมาเวโรนาไปที่หลุมศพของจูเลียตแล้วก็ดื่มยาพิษที่มีความรุนแรงและตายตามจูเลียตไปในทันทีจูเลียตพอตื่นขึ้นมาเห็นว่าโรมิโอนั้นได้ตายไปเสียแล้วเธอจึงใช้มีดนั้นแทงตัวเองและตายตามโรมิโอไปไม่มีความรักใดที่เจ็บปวดเท่าความรักของจูเลียตที่มีต่อโรมิโอของเธอเชื่อว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันจะเจ็บปวดก็ตามนะคะถ้าหัวใจไม่มีความรักเนี่ยหัวใจที่ปราศจากความรักเนี่ยมันก็เหมือนกับทะเลทรายนะคะที่ปราศจากน้ำฝนมองไปทางไหนก็มีแต่ความแห้งเหี่ยวไม่ชุ่มฉ่ำค่ะต่อไปเรามานั่งรถไฟชมเมืองด้วยกันนะคะตั๋วรถไฟชมเมืองคนละ5 ยูโรนะคะจะมีรถไฟนะคะทุก20 นาทีค่ะพาชมเมือง Un istruttivo e divertente tour per grandi e piccini. Vi farà scoprire il centro. You will discover the center of one of the most beautiful Italian cities. Steep Italian art and history. Willkommen an Bord des Minizugs von Verona. Eine interessante und unterhaltsame Tour für Groß und Klein, die uns mit dem Zentrum einer der schönsten Kunststädte Italiens vertraut macht. Mehr als 2000 Jahre Geschichte haben diese Stadt geprägt. Bienvenue à bord du petit. Resa celebre da Shakespeare, ma narrata prima di lui da altri poeti locali. Giulietta e Romeo ci raccontano non solo una passione contrastata, ma anche una città medievale spaccata tra guelfi filopapali e ghibellini filoimperiali. Verona is the setting for the most beautiful love story in the world. Shakespeare took various versions of the love story from local poets and created the play that we know as Romeo and Juliet. It is not only a true story of love between two young people, but also of a medieval city struggling for power between the Pope and the Holy Roman Empire. In Verona hat die wohl weltweit berühmteste Liebesgeschichte stattgefunden. Schon von einheimischen Dichtern erzählt, war es Shakespeare, der Romeo und Juliet zur Weltrufe verhalf. Die Geschichte stellt neben den ambivalenten Leidenschaften auch eine mittelalterliche Stadt dar, die Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.
I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Stay me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Here in front of us. Ein kleiner Vatikan im Herzen Veronas. Wir befinden uns in der Nähe des Bischofssitzes und des mittelalterlichen Doms, der in Kürze für uns auftauchen wird. Un petit Vatican au cœur de Then Vérone. will you get Nous sommes proches de Nice et de la cathédrale spectaculaire médiévale qui apparaîtra en And fin will de you get bored of killing?